ปีที่แล้วผมพลาดไปปีนี้ผมเลยตั้งเป้าหมายประจำปีเอาไว้ว่าจะต้องลดน้ำหนักให้ได้10 กิโลแต่นี่ยังไม่ทันจะได้พ้นเดือนมกราคมเลยมันขึ้นมาแล้วตั้ง5 โลกล้ามดอกให้เสียง